สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมา DIY นะครับนะเอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับนะเป็นการติดตั้งนะครับนะวิธีแก้ปัญหานะครับบานประตูนะสำหรับลูกบิดนะครับลูกบิดแบบคันโยกนะครับนะก็มักจะประสบปัญหานะครับคือมันบังคับมาด้านเดียวนะครับนะไม่ซ้ายก็ขวานะครับนะทีนี้เราจะติดตั้งอีกข้างนึงเราจะทำยังไงล่ะนะครับเพราะบานประตูเราเลือกไม่ได้นะครับว่าจะใส่ด้านไหนนะแล้วแต่แบบที่เราเจาะมานะครับนะแต่ทีนี้มันมีเคล็ดลับอยู่นะครับนะก็คือการสลับนะครับสลับด้านมันนะฮะสลับด้านมือหมุนเนี่ยนะครับนะก็วิธีสลับก็ง่ายๆเลยครับถอดตัวสลักข้างในนะครับนะถอดออกมาได้เลยครับสองข้างนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าองค์ประกอบของมันเนี่ยประกอบด้วยทั้งหมดประมาณ4ชิ้นด้วยกันนะครับนะก็คือจะมีฝาประกับนะครับนะสองข้างนะเสร็จแล้วตัวแกนล็อกนะครับนะแล้วก็ตัวระบบล็อกมันนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวนี้นะครับนะสั่งได้ใน Lazada นะครับนะครับเราก็สามารถถอดออกมาแล้วสลับด้านมันได้นะครับนะจะสลับไว้ยังไงก็ได้นะครับเสร็จแล้วใส่ตัวล็อกเข้าไปคืนเข้าไปนะครับนะแต่ว่าจะต้องมีครีมนะครับมีครีมถ่างนะถ้าไม่มีครีมถ่างก็ทำได้ครับแต่ลำบากนิดนึงนะครับสลับด้านเลยนะครับนะปกติเนี่ยมันจะใส่มากับบังคับให้ใส่ถ้าเขาทำมาจากโรงงานนะครับนะจะใส่อยู่กับบานซ้ายนะครับนะบานซ้ายของบ้านนะครับแต่ว่าทีนี้ว่าผมเอามาใส่กับบานขวานะมันก็เลยเป็นปัญหาครับนะก็เลยต้องสลับนะครับองค์ประกอบก็ไม่มีอะไรมากมายซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะครับนะติดตั้งง่ายๆเลยครับนะก็แค่ใส่ตัวล็อกเข้าไปนะครับนะแล้วก็ใส่น็อตมันนะครับนะครับง่ายๆเลยครับนะติดตั้งง่ายนะครับตัวนี้นะนะครับเป็นลูกบิดเลยนะเป็นตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับนะเสร็จแล้วก็มีอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆนะครับมีพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้นะน็อตยึดฝาประกับสองข้างนะครับเราก็ใส่ไปก่อนเลยครับใส่น็อตยึดประกับไปนะครับจากนั้นนะครับนะเราก็ต้องเตรียมไม้เตรียมประตูนะครับนะเจาะไม้ให้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับนะโดยที่บากตรงร่องตรงนี้ให้เท่ากับตัวนั่นนะครับตัวกลไกมันนะฮะสำหรับการติดตั้งก็ใส่ตัวชุดกลไกนะครับเข้าไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ตัวล็อกนะครับนะเอาลูกบิดไว้ด้านในนะครับนะแล้วกุญแจไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับนะง่ายๆเลยครับจากนั้นใส่กระเดื่องตัวล็อกนะครับนะมันจะเป็นน็อตนะครับตัวยาวๆอีกตัวนะครับพอใส่ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับนะจากนั้นเนี่ยเราก็จะยิงน็อตตัวบนยิงติดกับตัวไม้นะครับนะใช้เป็นตัวยึดนะครับถ้ามันหลวมนะครับง่ายๆเลยครับนะเอากาวร้อนนะครับนะหรือเศษไม้อะไรก็ได้นะครับใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปในรูมันนะครับนะเสร็จแล้วก็เอากาวร้อนหยอดครับแล้วขันน็อตเข้าไปใหม่เท่านั้นมันก็จะแน่นแล้วครับจากนั้นใส่สลักครับสลักตัวกลางมันตัวบิดมันแล้วก็ใส่ฝาครอบตัวนอกนะครับอย่างที่บอกครับผมสลับมันนะครับนะเพราะปกติเนี่ยมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะจากนั้นก็ทำการติดตั้งเลยครับขันน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับนะยึดประกับสองฝั่งให้เข้าให้แน่น
เข้าหากันเลยนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีเลยครับนะเรียบร้อยนะครับก็รุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับนะแต่ว่าแอบจะมีตัวล็อกมันบางทีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับนี่เรียบร้อยเลยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะสวัสดีครับ